การทำกิจกรรมเนี่ยก็คือให้พวกเราเนี่ยได้รับความรู้ที่เรางานเนี่ยเราก็มาดูเพื่อจะได้มีความรู้ในเรื่องต่างๆนะสรุปออกมาเราสรุปออกมาคือตอนนี้อีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณจะเป็นศิษย์การบินที่ BSC คุณต้องรู้อะไรบ้างไม่ใช่ว่าจบมาต้องมีปริญญาตรีอันนั้นคือยังไม่จบอาจารย์ที่รักต้องเข้าใจนะคะและก็อีแมนนะครับเริ่มต้นนะครับเราพูดในถึงในคนที่จะเป็นนักบินเนี่ยต้องมีอะไรจะให้มีอธิบายก่อนเลยนะฮะมีอธิบายอะไรไม่แน่นะครับกลุ่มผมแต่สิ่งของก็อย่างก็จะมี knowledge นะครับความรู้ถ้ามี attitude นะครับงานต่อประมาณ2 ปีที่เราได้งานครับรวมเวลาอีกไม่ถึง4 ปี เราจะเตรียมตัวเรายังไงให้พร้อมสำหรับการเป็นนักบินวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันกลุ่มของเรานะคะก็จะแบ่งหัวข้อหลักๆออกเป็น3 หัวข้อก็คือ1 เรื่องจิตใจความรู้แล้วก็ร่างกายก็เริ่มกันด้วยที่จิตใจเลยค่ะจิตใจก็จะมีแบ่งออกมาเป็นเรื่องการเคารพผู้ใหญ่มีวินัยความรับผิดชอบการมี passion แล้วก็การมีความซื่อสัตย์ก็สำหรับเรื่องนี้ครับมันเริ่มจากทุกคนต้องเริ่มจากบุคลิกภายนอกมาก่อนครับเพราะว่าเริ่มจากการที่ต้องมีการพูดที่ดีการมีที่ดีการเดินการนั่งหรือแม้กระทั่งการแต่งกายที่ดีครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเราเริ่มอย่างนี้ก็จะบุคลิกก็คือจะพูดในเรื่องของความอดทนนะครับโซเชียลหรือแม้กระทั่งเรื่องทีมเวิร์คการใฝ่เรียนรู้หรือคุณแอททิจูดนะครับที่เกี่ยวกับจะเป็นสิทธิการบินในอีก3 เดือนข้างหน้าทีนี้เรามาดูกันบ้างว่านักบินอาชีพนักบินอาชีพนักบินจริงๆเนี่ยมีอะไรที่เราควรจะเป็นควรจะทราบหรือว่าอะไรที่เราลืมไปแล้วก็มาเตือนความจำกันหน่อยนะโอเคอย่างแรกนะคะเราจะแบ่งแยกเป็น2 หัวข้อใหญ่ๆก็คือคุณสมบัติส่วนบุคคลแล้วก็คุณสมบัติการสมัครงานการสมัครงานเนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละแอร์ไลน์ด้วยที่เขากำหนดมา แต่ว่าอันนี้คือคร่าวๆว่าอย่างไร อันนี้เราก็จะมาดูคุณสมบัติส่วนบุคคลกันค่ะ ก็ในส่วนของคุณสมบัติส่วนบุคคลนะคะอย่างแรกที่นัก